สวัสดีค่ะวันนี้ช่องมุปุชนะนะคะจะมาเต้นกันซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเต้นกันในสวนนะคะ นี่ดูทั้งสวนเราเลยบางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อย่าไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ตอนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสักพอตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่แลและไม่แค่ใจฉันยังไงก็จะไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหมก็เครื่องมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เด็ดขาดเฟซมันเริ่มก็หลายว่าอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงจำแค่นั้นฉันก็ซ่าจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาฉันแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไปเป็นของใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมอะไรก็มีเธอช่วยดูแลกัน บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อย่าไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสักพอตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่แลและไม่แค่ใจฉันยังไงก็จะไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหมก็เครื่องมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เน็ตขาดเฟซมันล่มก็ไลน์ว่าอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงจำแค่นั้นฉันก็ซ่าจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาฉันแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไปเป็นของใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมอะไรก็มีเธอช่วยดูแลกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมุกปูชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย